ส่วนทางกองทัพไทยกดดันกองทัพกัมพูชาให้ทำลายเขื่อนดักตะกอนที่สร้างรุกล้ำน่านน้ำของไทยที่จังหวัดตราดค่ะหลังจากที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเข้าควบคุมพื้นที่ตลอดแนวชายแดนฝั่งจันทบุรีและตราดได้อย่างเบ็ดเสร็จและอยู่ระหว่างการทำที่มั่นให้แข็งแรงฝ่ายไทยมีการเปิดเจรจากับภูมิภาคทหารที่ 3 ของกัมพูชาเพื่อให้ดำเนินการหรือทำลายเขื่อนดักตะกอนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดตรงหลักกิโลเมตรที่ 73 ที่ก่อสร้างยื่นลงไปในทะเลทำให้กัมพูชามีพื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเลเพิ่มขึ้นส่วนผลกระทบทางอ้อมจะทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทำลายพื้นที่ของหน่วยนาวิกโยธินที่ 182 เกิดการกัดเซาะของน้ำทะเลบริเวณริมตลิ่งที่สุดกัมพูชายอมรับข้อเสนอและดำเนินการรื้อทำลายเขื่อนดักตะกอนตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเพราะถ้าหากไม่ยอมรับข้อเสนอไทยจะตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงบริเวณสะพานเกาะกงทันทีค่ะ